สวัสดีจ้ามาเด้อค่ะมาหาเห็ดอีกคือเก่ามื้อนี้มาคนเดียวเด้อมื้อนี้บ่ได้มาหลายคนเพราะว่าฝนตกเห็ดมันสีขาวคือเพิ่นเว้าบ่มาเบิ่งกันจ้ะนี่มาคนเดียวมันสีขาวคือเพื่อนว่าบ่อันนี้ก็สิเริ่มเลยดินี่จ้ะนี่คือดอกเห็ดเพาะเนาะนี่มันก็สิเห็ดขาวอักลากเลยนี่จ้ะนี่คือดอกเห็ดเพาะมันก็สิเบิ่งมันก็สิประมาณนี้นี่คือดอกเห็ดน้ำที่เสาะออกไปแล้วที่เสาะดินออกเนาะที่คนบ่เห็นมันก็สิเป็นแบบนี้มันสิบริเคลียนะจ๊ะมันสิบริเฮาสิบริเคลียที่เฮาสิเก็บเอาเลยวันนี้มาคนเดียวเพิ่นว่าฝนตกห้ำแต่อันนี้เขาก็เคลียร์จากเล็กจากน้อยที่หน้ามันติดบ่ซอกเขาก็สิจีบไปเรื่อยๆมันมาคนเดียวนะจ๊ะพอดีแล้วก็ปลาเห็ดนี่จ้ะที่น้ำซอกแล้วนี่เขาก็สิเก็บเอาแบบนี้มันนี่มาผู้เดียวก็คือสิบเศษจากน้อยๆนี่จ้ะนี่นะคะนี่ประมาณนี้มันก็จะมีอีกมูหนึ่งต้องเก็บมูนี่ก่อนที่คนบ่เห็นน้ำมันฝนตกน้ำมันเสาะดินออกจากมันก็สิเห็นเนาะนี่คือเห็ดโผล่มันก็สิเก็บเลยนี่จ้ะมันก็สิสงวนอยู่